สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ติ๊กเกอร์ชาแนลวันนี้นะคะควายขับรถมาแต่เช้ามืดเลยเพื่อมาที่ค่ะปากช่อง แล้วก็แวะทานอาหารเช้าที่มีร้านตอไม้ค่ะบรรยากาศดีคือแบบมีความร่มรื่นแล้วก็อากาศช่วงนี้กำลังเย็นสบายเลยดูวิวสิคะวิวดีมากทุกคนสามารถจะถ่ายรูปกับมีหลายมุมให้ถ่ายจริงทุกคนหลังจากที่เราเติมพลังอิ่มท้องกันแล้วขอพาทุกคนมาที่ปาริโอเขาใหญ่ค่ะดูบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนมีความสบายแบบการผสมผสานที่ดูเยอะมากดูมีความโมเดิร์นนิดๆแล้วก็ดูเหมือนอยู่ต่างประเทศยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกทุกคนต้องมาสัมผัสกันเองแล้วช่วงนี้นะก็มันเป็นช่วงเทศกาลคึกคืนมาปีใหม่มีบูธจากเล็กๆน้อยๆขายของกระจุกกระจิกมีของกินของทานเล่นของหนักของเบาอะไรเลือกได้ตามใจชอบเลยเดี๋ยวไปดูเลยว่ามีอะไรกันบ้างในที่สุดมื้อเย็นก็มาถึงแล้วและร้านที่ฟอยพามาก็คือ The Chocolate Factory ของเราอันนี้นะคะก็คือจะมีทั้งของข้าวของหวานแล้วบรรยากาศดีมากๆไม่ว่าจะเป็นดินเนอร์กับแฟนหรือว่าคนรู้ใจหรือว่ามากับครอบครัวมาได้หมดเลยบรรยากาศร้านดีมากๆเดี๋ยวพาไปชมข้างในกันเลย
ดีค่ะมาแนะนำเมนูอาหารสำหรับเย็นนี้นะคะ เมนูแรกค่ะเป็นฟูชิลี่กุ้งสดผัดน้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่กระเทียมและพริกแห้งค่ะถัดไปนะคะเป็นลาซานญ่าเนื้อค่ะจานนี้นะคะสีสันสวยงามตามท้องเรื่องก็คือแซลมอนเพรสโต้ครีมซอสค่ะน้ำดื่มอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะส่วนอันนั้นจะเป็นสาวรสอิตาเลียนโซดาค่ะซับซ่าชิมกันดีกว่าหิวมากๆมาเริ่มที่แซลมอนเพรสโต้ครีมซอสกันก่อนนี่เลยมีชิ้นแซลมอนกลิ่นหอมมากชาเป็นยังไงบ้างคะมีความครีมมี่มันละมุนลิ้นมากมันก็มีความกลมกล่อมในตัวนะทุกคนบอกไม่ถูกไม่เค็มไม่รสจัดรสชาติเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะก่อนอีกจานมาแล้วนั่นก็คือสเต็กเนื้อออสเตรเลียนค่ะซอสพริกไทยดำนั่นเองเดี๋ยวจะมาไล่ชิมจานต่อไปให้ทุกคนดูกันว้าวลาซานญ่าเนื้อเดี๋ยวจะชิมนะคะพี่สาวจะชิมแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเอ่ยมันดีอ่ะดีละมุนจานถัดไปพาสต้าซูฟินี่กุ้งสดคุณแม่จะเป็นคนชิมนะจ๊ะเป็นยังไงคะรสชาติจัดจ้านดีค่ะจัดจ้านผ่านไปได้อีก1 จานมาเลยจานไฮไลท์ของเราหันให้ดูนะคะว้าวอันนี้สั่งเป็นแบบเวลดันมาใช่ไหมคะก็คือสุกเลยมาชิมเข้าไปแล้วเข้าปากไปแล้วเป็นยังไงไม่ต้องเคี้ยวเลยใช่ไหมคะมันละลายเลยถึงว่าทำไมเนื้อออสเตรเลียถึงได้อร่อยยอดเยี่ยมเดี๋ยวมาโซยกันต่อดีกว่าทุกคนเราจะปล่อยให้ค่ำคืนนี้ผ่านหลุดพ้นไปง่ายๆไม่ได้เราต้องมาจบกันที่นี่เลยงานเขาใหญ่คาวบอยซึ่งงานนะคะจะมีวันที่27 ธันวาถึง 2 มกราคมค่ะทุกคนสามารถตามมาได้เลยมาสังสรรค์ปีใหม่ที่นี่ก็ไม่เลวนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆมีร้านขายของกินพวกของสไตล์คาวบอยอินเดียนอะไรพวกนี้มาแต่งตัวสวยๆเดินเล่นกันก็ดีงามพระราม 8 มากๆค่ะจะพาเดินชมนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
แต่งมากๆเลยดูกันว่าจะเช่ายังไงเขามีเช่าชุดแบบทุกคนนี่แบบนี้แรงมากเฮ้ยต้องจัดมาทั้งทีว่าจะทั้งเทศกาลหรือไม่เทศกาลรับรองคุ้มแน่นอนทั้งครอบครัวหรือแพนหรือพาแฟนพาเพื่อนมาได้หมดเลยก็คุ้มแน่ๆค่ะพักมาพักสักคืน2 คืนกำลังดีเลยแล้วก็มาแต่งตัวอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆถ้าใครชอบนะอย่าลืมตามฟอนมาได้เลยใครสนใจอยากให้พอไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยถ้าใครชอบถ้าอยากให้พอทำคลิปอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของพลอยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย